ข้าวโอ๊ตบาร์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็เพื่อนๆที่ไม่มีเตาอบเนี่ยก็สามารถทำขนมคลีนเอาไว้ทานเองได้นะคะเราแค่ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนำเข้าช่องฟรีซนะคะเราก็ได้ขนมคลีนเอาไว้ทานแล้วค่ะอย่างเวลาเป้ออกกำลังกายเนี่ยหลังออกกำลังกายเสร็จนะคะเป้ก็ส่วนมากก็จะทานโปรตีนนะคะแต่บางครั้งเนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะรู้สึกหิวขนมนะคะหรือว่าอยากขนมหวานๆนะการที่ทำขนมเอาไว้แบบนี้ค่ะก็จะช่วยให้เราไม่ทานของจุกจิกนะคะแล้วก็ช่วยให้เราไม่ทานขนมที่ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะว่าขนมเนี่ยชิ้นนึงเนี่ยค่ะชิ้นนึงเนี่ยมีทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนนะคะแล้วก็คือชิ้นนึงก็ช่วยให้เราอิ่มท้องได้นะคะก็ช่วยให้เราไม่ทานขนมจุกจิกเนาะแล้วก็แค่ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะแล้วเราก็สามารถแช่ในช่องฟรีซหรือว่าแช่ในช่องแข็งเก็บไว้กินได้นะคะไม่ใช่กินทั้งหมดนี้วันเดียวนะคะก็วันหนึ่งเนี่ยกินประมาณ1ชิ้นขนาดนี้ก็ถือว่าพอดีนะคะเพราะว่าแคลอรี่ในเนยแอลมอนด์เนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะคะบวกกับข้าวโอ๊ตเนี่ยถ้าเราคุมน้ำหนักก็คุมกับปริมาณในการกินด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็ลองไปลองทำทานกันดูนะคะไม่ค่อยพูดออกกล้องเท่าไหร่เขินๆนะคะพูดผิดพูดถูกก็ลองไปทำทานกันดูนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปก็ได้นะคะดาร์กช็อกโกแลตชิพหรือว่าใครจะใส่เมเปิลไซรัปก็ได้นะคะแต่วันนี้เป้ไม่ได้ใส่สารให้ความหวานชนิดอื่นเพราะว่าลูกเกดเราเนี่ยก็มีความหวานแล้วนะคะหรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนจากลูกเกดเป็นอินทผลัมหรือว่าเป็นแครนเบอร์รี่ก็ได้นะคะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ